สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปน้องเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคโอเคไปอ่าอ่าอ่าใช่เดี๋ยวเราจะมาดูน้องสมหมายกันนะคะเนาะไปหลับซะการหลับของน้องน่ารักมากอือหือเราไม่ได้สติเลยไม่หรอกค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูฮันเตอร์หลับไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเราจะพี่เขาก็หลับไปนอนไปนอนกันเดี๋ยวมาดูวิธีการสุนัขนอนหวางไอ้น้องน้องหันมาหากล้องแล้วนี่เห็นไหมน้องเขานอนหมอนคุณเฉิม